ดูกราราหุนเธอเห็นน้ำเหลือหน่อยหนึ่งอยู่ในภาชนะน้ำนี้หรือสมณธรรมของบุคคลผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวมุสาทั้งรู้อยู่ก็มีน้อยเหมือนกันดูกราราหุน เธอเห็นน้ำหน่อยหนึ่งที่เราเทเสียแล้วหรือสมณธรรมของบุคคลผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวมุสาทั้งรู้อยู่ก็เป็นของที่เขาทิ้งเสียแล้วเหมือนกันดูกระราหุน เธอเห็นภาชนะน้ำที่คว่ำนี้หรือสมณธรรมของบุคคลผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวมุสาทั้งรู้อยู่ก็เป็นของที่เขาคว่ำเสียแล้วเหมือนกันดูกระราหุน เธอเห็นภาชนะน้ำอันว่างเปล่านี้หรือสมณธรรมของบุคคลผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวมุสาทั้งรู้อยู่ก็เป็นของว่างเปล่าเหมือนกันเปรียบเหมือนช้างต้น มีงาอันงอนงามเป็นพาหะที่จเจริญยิ่งนักมีกำเนิดดีเคยเข้าสงครามช้างนั้นเข้าสงครามแล้วย่อมทำกรรมด้วยเท้าหน้าทั้งสองบ้างด้วยเท้าหลังทั้งสองบ้างด้วยกายเบื้องหน้าบ้างด้วยกายเบื้องหลังบ้างด้วยศรีรษะบ้าง ด้วยหูทั้งสองบ้างด้วยงาทั้งสองบ้างด้วยหางบ้างย่อมรักษาไว้แต่งงวงเท่านั้นเพราะการที่ช้างรักษาแต่งงวง,งนั้นควานช้างจึงมีความดาริอย่างนี้ว่าชีวิตชื่อว่าอันช้างต้นยังไม่ยอมสละแหล่ เมื่อใดแลช้างต้นเข้าสงครามแล้วย่อมทำกรรมด้วยเท้าหน้าทั้งสองบ้างด้วยงวงบ้างเพราะการที่ช้างทำกรรมด้วยงวงนั้นควานช้างจึงมีความดําริอย่างนี้ว่าชีวิตชื่อว่าอันช้างต้นยอมสละแล้วบัดนี้ ไม่มีอะไรที่ช้างต้นจะพึงทำไม่ได้ฉันใดดูกระราหุนเรากล่าวว่าบุคคลผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวมุสาทั้งที่รู้อยู่ที่จะไม่ทำบาปกรรมแม้น้อยหนึ่งไม่มีฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นแหละราหุลเธอพึงศึกษาว่าเราจักไม่กล่าวมุสาแม้เพราะหัวรอกันเล่นเธอพึงศึกษาอย่างนี้แหละ